มื้อเที่ยงวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองอยุธยา19ที่เดียวกับไก่ทอดห่อข้าวในตำนานหน้าราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นด้านข้างมีร้านน้ำปั่นน้ำหวานไว้คอยดับกระหายราคาถูกถ้วยเล็ก19 บาทถ้วยใหญ่พิเศษ30 บาทพร้อมกากเกี๊ยว15 บาทจัด2ถ้วยพิเศษ1ธรรมดา1เนื้อล้วนเข้มข้นจัดจ้านสดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเหมาะกับอุณหภูมิร้อนๆ35 องศาจัดไปครับเยื้องกับราชมงคลวิทยาเขตขอนแก่นนะครับถนนสีจันทร์เส้นเดียวกับเซนโตซาขอนแก่นครับ